ดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับหวยเป็นการเสี่ยงโชคยอดฮิตที่อยู่คู่สังคมไทยมาอย่างช้านานเพื่อที่จะได้มีโอกาสถูกหวยคนไทยได้คิดค้นสารพัดวิธีเพื่อที่จะได้มาซึ่งเลขเด็ดแต่ไม่ว่าการขอหวยจะทำที่ไหนก็ตามวิธีการก็มักจะคล้ายๆกันนั่นก็คือการจัดเตรียมพานขันห้ามีดอกไม้5 คู่เทียน5 คู่และแป้งหอมผู้ที่ทำการขอหวยจะจุดเทียน2 เล่มต่อหน้าสิ่งที่ต้องการขอหวยท่องบทสวดชุมนุมเทวดาแล้วตั้งจิตอธิษฐานขอให้ตัวเลขปรากฏให้เห็นเสร็จแล้วก็จะเอาแป้งลูบตรงบริเวณที่ต้องการให้เลขปรากฏขึ้นตาสมเป็นอีกคนหนึ่งที่ชื่นชอบการแทงหวยเป็นชีวิตจิตใจเมื่อใกล้วันหวยออกแกมักจะชวนตามีผู้เป็นเพื่อนสีไปตระเวนขอหวยตามต้นไม้เก่าแก่ในสถานที่ต่างๆได้เลขเด็ดมาถูกบ้างไม่ถูกบ้างแต่แกก็ยังแสวงหากันอยู่ไม่ลดละไอ้มีอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันหวยออกแล้วงวดนี้เราจะไปหาเลขเด็ดกันที่ไหนดีวะคราวที่แล้วไปขูดขอที่ต้นมะขามใหญ่ปลายนาเองเฉียดถูกไปนิดเดียวกลับไปลองกันอีกทีดีไหมวะลองดูอีกสักรอบก็ดีแต่ว่าก่อนวันหวยออกค่อยไปนะเดี๋ยวเลขมันจะเพี้ยน2 ตาเพื่อนรักได้ตกลงกันว่าจะไปหาเลขเด็ดที่ต้นมะขามใหญ่ปลายนาของตาสมแต่เช้าวันต่อมาก็ได้มีข่าวใหญ่เกิดขึ้นไอ้แดงวัยรุ่นในหมู่บ้านคนหนึ่งไปผูกคอตายที่เถียงนาท้ายหมู่บ้านเพราะเกิดอาการหลอนจากการเสพยาเกินขนาดชาวบ้านต่างออกไปมุงดูศพกันมากมายตาสมกับตามีก็ได้ออกไปมุงดูกับเขาด้วยหลังจากที่ตำรวจได้มาจัดการกับที่เกิดเหตุและส่งศพให้ญาตินำไปประกอบพิธีเรียบร้อยแล้วตาสมกับตามีก็มาคุยปรึกษากันตามประสาคนชอบเสี่ยงดวงเฮ้ยไอ้มีเชือกที่คนใช้ผูกคอตายน่ะวิญญาณมันยังไม่ไปไหนถ้าเอามาขอหวยจะให้หวยแม่นมากนะเว้ยข้าก็ได้ยินมาเหมือนกันแต่เอ็งจะไปเอาเชือกนั้นมายังไงวะเขายังสวดศพกันอยู่เลยเชือกก็น่าจะอยู่ที่งานศพนั่นแหละเดี๋ยวข้าจะแอบไปเอามาเองยังไงก็ระวังหน่อยล่ะเดี๋ยวพ่อแม่มันจะว่าเอาเย็นวันนั้นตาสมกับตามีก็ทำทีว่าไปงานศพตามปกติหลังจากพระสวดจบแล้วตามีก็ได้เข้าไปชวนญาติๆของผู้ตายคุยเพื่อเป็นการเปิดทางให้ตาสมได้หลอบเข้าไปเอาเชือกผูกคอซึ่งถูกเตรียมไว้เพื่อที่จะเผาไปพร้อมกับศพเมื่อได้จังหวะตาสมก็แอบนำเชือกธรรมดาไปสับเปลี่ยนกับเชือกผูกคอตายหลังจากแผนการลุล่วงตาสมกับตามีก็ได้ขอตัวกลับกันทันทีหลายวันต่อมาเมื่อถึงคืนก่อนวันหวยออก2 ตาเฒ่าก็จัดเตรียมข้าวของพร้อมกับเชือกผูกคอตายออกไปที่เถียงนากลางทุ่งเพื่อให้ลับตาผู้คนท่ามกลางความมืดมิดทั้งคู่ได้ถือตะเกียง2 ทางและเดินลัดเลาะทุ่งนามาจนถึงเถียงนาโสมๆกลางทุ่งหลังหนึ่งพวกเขาไม่รอช้านำดอกไม้ธูปเทียนมาจัดเตรียมเป็นขันห้าและนั่งรอเวลาเที่ยงคืนเพื่อที่จะได้ทำพิธีขอหวยกันเมื่อเวลาเที่ยงคืนมาถึงตาสมก็เริ่มทำพิธีเขานำเชือกที่ไอ้แดงใช้ผูกคอตายมาวางไว้บนผ้าที่ปูเตรียมไว้
แล้วหลับตาเริ่มสวดบทชุมนุมเทวดาเหมือนอย่างที่เคยขอหวยทุกครั้งในระหว่างที่ตาสมกำลังท่องบทสวดอยู่นั้นตามีได้สังเกตเห็นความผิดปกติของเชือกที่วางอยู่ตรงหน้าของพวกเขาอยู่ๆเชือกเส้นนั้นก็เริ่มขยับเองราวกับมีชีวิตปลายเชือกด้านหนึ่งค่อยๆลอยขึ้นไปผูกกับคือเถียงนาส่วนปลายเชือกอีกด้านก็ตวัดผูกขึ้นเป็นห่วงแบบเดียวกับที่คนใช้ผูกคอตายภาพที่เห็นทำเอาตามีขนลุกสู้แต่ด้วยความโลภมากอยากได้หวยเด็ดแกจึงปล่อยให้ตาสมทำพิธีต่อไปเมื่อตาสมสวดมนต์ทำพิธีจวนจะจบทันใดนั้นเองก็ปรากฏร่างของวัยรุ่นคนหนึ่งเนื้อตัวช้ำเลือดช้ำหนองแขวนคอห้อยอยู่กับเชือกลิ้นจุกปากดวงตาเหลือกถลนแกว่งไปมาอยู่บนคือด้วยความตกใจกลัวตามีจึงตะโกนเรียกตาสมที่กำลังหลับตาท่องบทสวดอยู่ไอ้สมผีหลอกเฮ้ยข้าท่องบทสวดยังไม่จบเลยเอ็งอย่าเพิ่งขัดสิวะตามีไม่รอช้ารีบกระโจนลงเถียงนาวิ่งหนีกลับเข้าหมู่บ้านแบบไม่คิดชีวิตส่วนตาสมก็ค่อยๆลืมตาขึ้นและพบว่าภาพที่ปรากฏอยู่ต่อหน้าแกนั้นมันช่างน่าสยดสยองเป็นอย่างมากทันทีที่ตั้งสติได้และกำลังจะลุกหนีก็ได้มีเชือกมาพันรัดขาของแกเอาไว้มึงเรียกกูมาทำไมหรือว่ามึงอยากไปอยู่กับกูสิ้นเสียงของผีตายโหงตาสมที่กลัวสุดขีดก็ได้หมดสติล้มลงในทันทีรุ่งเช้าวันต่อมาหลังจากที่ตามีได้สติและหายจากอาการหวาดกลัวก็นึกขึ้นได้ว่าตนได้ทิ้งเพื่อนรักไว้ที่เถียงนากลางทุ่งไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดีอย่างไรตามีจึงได้นำเรื่องราวทั้งหมดไปเล่าให้ชาวบ้านฟังถึงเรื่องที่ตนและตาสมได้แอบขโมยเชือกที่ไอ้แดงใช้ผูกคอตายไปทำพิธีขอหวยจากนั้นตามีก็ได้ขอให้ชาวบ้านช่วยไปดูตาสมที่เถียงนากลางทุ่งเพราะตามีแกหวาดกลัวมากจนไม่กล้าแม้จะออกจากหมู่บ้านแล้วเมื่อชาวบ้านรับรู้เรื่องราวก็โกรธสองตาเท่าเป็นอย่างมากก่อนจะช่วยกันออกไปตามหาตาสมตามคำบอกเล่าของตามีพอชาวบ้านมาถึงเถียงนากลางทุ่งก็ได้เห็นตาสมนอนหมดสติอยู่บนเถียงนาโดยมีเชือกผีตายโหงที่แกนำมาขอหวยพันแน่นรอบขาของแกอยู่ชาวบ้านจึงได้รีบช่วยกันนำแกส่งโรงพยาบาลและได้นำเชือกเส้นนั้นไปให้หลวงพ่อที่วัดเพื่อทำพิธีเผาทำลายเวลาผ่านไปหลายวันในที่สุดตาสมก็ฟื้นคืนสติและได้ออกจากโรงพยาบาลแต่ทว่าแกได้กลายเป็นคนเสียสติไปแล้วแกมักจะเดินล่องลอยไปมาตามหมู่บ้านเมื่อเจอคนผ่านไปผ่านมาแกก็จะเที่ยวบอกหวยคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยเป็นที่น่าเวทนาแก่ผู้พบเห็นยิ่งนักส่วนตามีที่เห็นสภาพเพื่อนของตนกลายเป็นแบบนั้นก็รู้สึกผิดเป็นอย่างมากจนทำให้แกสาบานกับตนเองว่าจะเลิกเล่นหวยไปตลอดชีวิตก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องขอหวยผีตายโหงหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ